อันเนี้ยปลอมบางคนไม่ชอบกินอาหารเสริมแต่กลับกันบางคนเนี่ย1 วันกินเป็น10 เม็ดเลยแต่ไม่รู้ว่าได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอเพราะลืมดูฉลากถูกกว่าด้วยโปรตีนมากกว่าด้วยหมอไม่เอาไหนครับก็เอาแบบอันที่ถูกกว่าสิผิดถ้าคุณกินแบบขุ่นๆเข้าไปแทนที่คุณจะได้โอเมก้า3คุณได้แต่น้ำมันที่เสียนั่นจะมีการอักเสบมากกว่าเดิมตอนแรกอาจจะเป็นคนลดน้ำหนักก็เลยไปซื้อเวย์โปรตีนอาจจะซื้อผิดอันหรือเปล่าทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นผู้หญิงในวัยทำงานมักขาดสารอาหารที่เจอบ่อยๆก็คือ4ตัวแคลเซียมวิตามินดีไฟเบอร์แล้วก็ธาตุเหล็กอย่างน้อย 50% คือขาดธาตุเหล็กเลยเจอบ่อยมากคืออะไรผมชอบคิดวิตกกังวลนะธาตุเหล็กก็เกี่ยวนะสมัยนี้ชอบกินชาบูแต่ทำให้ขาดวิตามิน B7 ได้ง่ายหรือไบโอตินการที่เราขาดแมกนีเซียมก็ทำให้ตะคริวได้ง่ายไงผู้หญิงอาจจะเป็นไมเกรนได้ง่ายปวดท้องประจำเดือนได้ง่ายกินนม 0% แล้วยิ่งอ้วนงงไหมถ้าคุณเอาไขมันออกจนหมดเหลือ 0% แปลว่านมเหลือแต่อะไรเหลือแต่น้ำตาลถ้าเราขาดไขมันนะจะมีภาวะอะไรบ้างเรื่องแรกคือเรื่องของประจำเดือนไม่มาหรือเปล่าหลงลืมนะครับความจำไม่ค่อยดีขี้หนาวคุณไม่มีไขมันคุณก็อาจจะหิวบ่อยอาหารเสริมตัวไหนบ้างที่ห้ามกินตอนเช้าหรือตัวไหนเนี่ยห้ามกินตอนเย็นบางอย่างกินรวมกันได้ดีเนาะแล้วก็บางอย่างกินรวมกันก็คือได้ผลเสียมากกว่ามันมีวิตามินอยู่2ตัวกินพร้อมกันเกิดผลเสียเปลืองเปล่าๆนั่นก็คือสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Sick This episode has English subtitle Please click at subtitle button อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันและหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน EP นี้เราจะพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมกันอีกครั้งเพราะว่า2 EP ที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยยังมีคอมเมนต์มากมายเกี่ยวกับอาหารเสริมที่ถามเข้ามาทางช่องเราก็จะพูดว่าอาหารเสริมเนี่ยมันจำเป็นกับเราจริงหรือเปล่ามันมีข้อเสียอะไรบ้างสำหรับคนที่ป่วยอยู่เนี่ยทานอาหารเสริมได้ไหมหรือเปลี่ยนมาเป็นสมุนไพรแทนได้หรือเปล่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวจะมาพูดกันนะครับว่าอาหารเสริมเนี่ยข้อควรระมัดระวังมีอะไรบ้างและเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรครับก่อนอื่นเลยมีคนบอกว่าหมอเนี่ยแหละเป็นคนขายอาหารเสริมอย่าไปเชื่อมากกินอาหารหลักดีกว่าอันนี้ก็จริงครึ่งไม่จริงครึ่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า EP นี้เนี่ยคือเรายกตัวอย่างหรือมาคุยเรื่องของอาหารเสริมหมอไม่ได้มาขายนะครับเนาะโดยอาหารเสริมส่วนมากที่จะมาพูดกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของที่หมอมีประสบการณ์นะครับเนาะหรือว่าเรื่องของงานวิจัยที่เอามาใช้ในการดูแลสุขภาพแต่จริงๆก็พูดถูกนะครับว่าอาหารหลักยังไงก็สำคัญกว่าเรื่องของอาหารเสริมแต่ณปัจจุบันเรามาดูเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือชีวิตของคนในเมืองก็ได้อย่างหมอเอมี่เนี่ยกินอาหารหลักทุกหมวดหมู่ครบไหมแต่ละวันโหถ้าจะให้กินอาหารหลักทุกหมู่มันยากมากเนาะเพราะอาหารหลักส่วนมากถ้าคนพูดถึงกันก็โปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งไขมันเนาะไหนจะมีใยอาหารวิตามินและธาตุอีก6อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย6อย่างเนี้ยมันสำคัญมากต่อร่างกายของคุณทุกวันถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าอันเนี้ยไม่กินโปรตีนพรุ่งนี้กินโปรตีนได้หรือเปล่าหมอเอมี่ไม่ได้สิมันต้องครบไงมันต้องครบเนาะเพราะว่าเรายังใช้ชีวิตทุกวันร่างกายเรามันทำงานทุกวันและสารอาหารพวกนี้มันจำเป็นต่อร่างกายเรามากๆคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสารอาหารหลักก่อนแล้วกันนะครับอันแรกเมื่อกี้ที่พูดมาวันนี้ขอพูด3ตัวก่อนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งแล้วก็อันสุดท้ายคือไขมันนะครับเนาะโปรตีนก่อนโปรตีนเนี่ยถ้าคำแนะนำตามทางการแพทย์เขาแนะนำให้กินเท่าไหร่นะครับหมอเอมี่1 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลกรัมสำหรับผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็ 0.8 ถึง 1เหมือนกันครับก็สำหรับคนทั่วๆไปเนาะที่เพื่อทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเราก็จะแนะนำประมาณ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันถูกไหมครับเนาะแต่สำหรับบางคนเช่นคนที่ต้องการลดน้ำหนักอาจจะต้องกินมากกว่านี้อย่างเช่น 1.2 ถึง 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวและสำหรับคนที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อหรือเพิ่งไปผ่าตัดมาหรือร่างกายเนี่ยสูญเสียเลือดเยอะนะครับเนาะเราก็จะแนะนำว่าอาจจะต้องกินมากกว่านั้นอย่างเช่น2 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันคราวนี้โปรตีนต้องเข้าใจว่ามันมีหน้าที่สำคัญต่อร่างกายเรามากๆนะครับเนาะเห็นได้ว่าโปรตีนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันช่วยเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายของเราคือซ่อมแซมทุกส่วนเลยอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะครับเนาะอันที่2มันเป็นตัวที่ช่วยนำพาอาหารในลำไส้ของเราค่อยๆขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆอันที่3เนี่ยตัวโปรตีนเนี่ยเรื่องของอะไรผมผิวหนังโครงสร้างต่างๆในร่างกายของเรานะครับเนาะอันที่4มันเป็นเขาเรียกว่าตัวประกอบ1ละกันที่ผลิตในพวกของเอนไซม์นะครับเนาะไซโตไคน์รวมไปถึงระบบภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกินโปรตีนน้อย
ระบบภูมิคุ้มกันคุณก็ไม่ดี ใช่อันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงวัยกินโปรตีนไม่ค่อยถึงไงก็เลยทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกต้องเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยมันมาจากโปรตีนต้องเข้าใจก่อนนะครับเนาะและอันสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราต้องการพลังงานมากๆตัวโปรตีนก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่สามารถเปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานใช้ถูกไหมครับเนาะก็อย่างเช่นตามหนังสือที่เขาบอกว่า1กรัมของโปรตีนน่ะให้ประมาณ4แคลอรี่ที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะแต่ถ้าเราดูในร่างกายของเราอย่างเช่นผู้ชายอย่างตัวหมอละกันรู้น้ำหนัก70กิโลกรัมคิดว่าโปรตีนเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนในร่างกายเท่าไหร่ดีครับโอ้โปรตีนมันก็ค่อนข้างเยอะมากนะเป็นสัดส่วนเนาะก็ต้องแบบว่าแบบสักเท่าไหร่ดี11กิโลกรัมบอกเลยแล้วกัน11กิโลกรัมนะครับเนาะ11กิโลกรัมเนี่ยเป็นจำนวนโปรตีนทั้งหมดนะครับเนาะแล้ว40กว่า%น่ะคิดว่าอยู่ส่วนไหนของอวัยวะของเราก็อยู่ตามกล้ามเนื้อถูกต้องกล้ามเนื้อนี่คืออันดับ1อยู่แล้วนะครับเนาะอันดับ2ที่ตามลงมาประมาณ20กว่า%ก็จะอยู่ในพวกตับไตของเรานะครับแล้วก็10%ก็อวัยวะอื่นๆสมองต่างๆนานานะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อก็คือเป็นอะไรที่มีโปรตีนเยอะที่สุดคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของค่าขาดโปรตีนล่ะถือว่าเป็นโรคไหมก็จริงๆเราพบได้ว่าในประเทศที่เขาขาดสารอาหารมากๆเนี่ยโปรตีนที่ขาดเด็กเอาพูดง่ายๆว่าคนส่วนมากจะเจอในเด็กนะครับโรคพวกนี้ที่ขาดสารโปรตีนมากๆก็จะเกิดโรคได้เช่นเดียวกันนะครับโรคแรกเราเรียกว่าคาชิวากอร์นะครับแล้วก็อันที่2เรียกว่ามารัสมัสซึ่ง2โรคนี้ค่อนข้างคล้ายกันคือขาดโปรตีนมากแบบไม่มีโปรตีนกินเลยตั้งแต่เด็กนะครับเนาะทำให้เด็กพวกนี้เนี่ย1ตัวรีบขารีบผอมรีบท้องป่องแล้วก็พวกผิวพรรณเล็บผมเนี่ยจะหยาบบางแล้วก็การพัฒนาของเรื่องของสมองเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีการเจริญเติบโตก็จะแย่มากระบบภูมิคุ้มกันก็จะต่ำมากเสี่ยงต่อเป็นโรคต่างๆหรือการติดเชื้อคนที่ขาดโปรตีนก็อาจจะเจอในผู้สูงอายุถูกไหมครับเรื่องปัจจัยต่างๆเช่นเคี้ยวไม่ได้บ้างระบบการย่อยไม่ได้บ้างหรือว่าอาหารที่กินเนี่ยอาจจะไม่ครบนะครับเนาะส่วนอันที่2ที่เจอได้ก็อย่างเช่นคนที่เจออุบัติเหตุเสียเลือดเยอะหรือโดนไฟลวกอะไรเงี้ยมีการเสียโปรตีนค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะเจอได้ในผู้ใหญ่คราวนี้ถ้าเราขาดโปรตีนก็อาจจะมีอาการบางอย่างได้นะครับอย่างเมื่อกี้หมอเอมี่บอกว่าผู้ใหญ่ขาดโปรตีนก็คือระบบภูมิคุ้มกันต่ำใช่ไหมครับแล้วมันมีอาการอย่างอื่นไหมถ้าเราขาดโปรตีนเยอะๆครับจริงๆถ้าเห็นได้ส่วนใหญ่ก็คือโดยผู้สูงวัยส่วนใหญ่จะบอกมีภาวะในการกล้ามเนื้อค่อนข้างน้อยเราเรียกว่าซาร์โคพีเนียใช่ปะก็คือมันมีแบบว่าการที่สูญสลายของกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีภาวะกระดูกพรุนได้ง่ายตัวเล็กลงอะไรเล็กลงอย่างเงี้ยได้ง่ายกระดูกบางลงได้ง่ายก็เลยอันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเราเห็นได้บ่อยๆในผู้สูงวัยอย่างอันนั้นก็ถูกนะครับว่าที่หมอเอมี่ก็คือว่ากล้ามเนื้อรีบไม่มีการพัฒนากล้ามเนื้อมันก็ค่อยๆสลายนะครับเอามาใช้เป็นพลังงานนะครับเนาะกระดูกก็บางตามวัยไปด้วยอันที่2คนที่ขาดโปรตีนเยอะๆแน่นอนเมื่อกี้เราบอกมาว่าโปรตีนเป็นส่วนผสมที่อยู่ในตามอวัยวะพวกผิวหนังเล็บผมเริ่มมีรอยเหี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะคุณภาพแย่มากขึ้นนะครับเนาะหิวบ่อยนะครับเนาะแล้วต่อมาที่สามารถเจอได้ก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วอันสุดท้ายก็คือนอนหลับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนอนหลับเยอะเกินเหรอนอนหลับเขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องของการนอนทำให้นอนดีฟไม่ค่อยได้นะครับการผลิตฮอร์โมนต่างๆโดยเฉพาะโกรทฮอร์โมนโกรทฮอร์โมนใช้โปรตีนเนาะใช้เยอะด้วยโกรทฮอร์โมนก็ลดน้อยลงในการผลิตตอนกลางคืนตอนที่เรานอนหลับลึกนั่นเองนะครับคราวนี้โปรตีนจากสารอาหารส่วนมากมันก็จะมาจากเนื้อสัตว์แล้วก็พืชหมอไม่คิดว่าอันไหนมันดีกว่ากันให้เลือกจริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าเราพูดถึงว่า nutritional content ในสารอาหารสมมติว่าถ้าเรากินพืช100 กรัมเนาะกับเนื้อสัตว์100 กรัมแน่นอนจากเนื้อสัตว์มันเยอะกว่าอยู่แล้วถูกต้องที่จริงก็ถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็พูดว่าถ้าคุณอยากเลือกกิน50-50ก็ถือว่าโอเคไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเราในมุมมองของเรื่องของสารอาหารละกันแน่นอนเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่ในนั้นแต่พืชเนี่ยเรียกว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยครับมันไม่มีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กินอย่างเช่นพวกมังสวิรัติเนี่ยอาจจะต้องเสริมกรดอะมิโนจำเป็นหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีในพืชนะครับเนาะซึ่งจะเจอในเนื้อสัตว์เท่านั้นถามว่าถ้าให้เลือกก็กิน50-50อย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะเพราะคุณจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนหมอไม่ว่าโปรตีนจากสัตว์ชนิดไหนเนี่ยคิดว่าได้โปรตีนค่อนข้างเยอะครับจากอาหารการกินดีกว่าเอาทั้งพืชและสัตว์ดีกว่าถ้างั้นจริงๆถ้าโปรตีนบอกว่าที่ได้เยอะมากๆก็น่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อวัวนะครับเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเป็นทั้งไม่ว่าเนื้อขาว
เนื้อ แด แด ง ง นะครับเนาะพวกเนี้ยก็จะมีโปรตีนค่อนข้างเยอะแต่ว่าเนื้อแดงก็จะมีโปรตีนที่เยอะมากกว่าอย่างเช่นเนื้อวัวที่เราพูดมานะครับเนาะอันที่2ที่คนหมอเชื่อว่าคนทุกคนก็กินอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็คือไข่ไก่ถูกไหมครับไข่ไก่เนี่ยก็1ฟองก็จะให้ประมาณโปรตีน 6-7 กรัมเนาะขึ้นกับขนาดไซส์ของไข่นะครับเนาะอันที่3รู้ไหมว่าข้าวสวยหรือข้าวเจ้าก็มีโปรตีนนะมีสิเพราะหลายคนก็คิดว่ามันมีแต่แป้งถูกไหมครับเนาะแต่ว่าข้าวสวยเนี่ยในปริมาณ1ทัพพีนะครับจะให้โปรตีนประมาณ 1.4 กรัมนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของถั่วเหลืองนะครับเนาะถ้าใครไม่อยากกินเนื้อแดงเพราะมันเคี้ยวยากมันย่อยยากนะครับเนาะเพราะว่าตัวถั่วเหลืองเนี่ย1ช้อนกินข้าวครับเนาะก็จะให้โปรตีนประมาณ 2.4 กรัมนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นออปชันตัวเลือกว่าคุณอยากจะกินโปรตีนชนิดไหนนะครับแต่อย่างเช่นหมอจะมีละกันนะครับเนาะน้ำหนักประมาณคนออกกำลังกายอยากสร้างกล้ามต้องกินประมาณ2 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันหมอจะมีน้ำหนักประมาณ80กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกินประมาณ8 2 16 160 กรัมไข่1ฟองให้ประมาณ6 กรัม10 ฟองเอง10 ฟองเองถามว่ากินได้ไหม10 ฟองไม่น่าไหวไม่น่าไหวเพราะฉะนั้นอาจจะมีออปชันอื่นๆหรือว่าของเรื่องของอาหารเสริมมาช่วยนะครับเนาะที่ทำให้คุณสามารถกินโปรตีนในระดับที่คุณต้องการต่อวันได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณกินโปรตีนเยอะขนาดไหนหรือกินมากเกินไปแต่ถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกายโปรตีนไม่รู้จะไปไหนถูกไหมปกติโปรตีนเราอยากให้มันอยู่ที่ในกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อมีโปรตีนมากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือนอกจากกินโปรตีนให้ถึงแล้วคุณต้องออกกำลังกายด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายโปรตีนเปลี่ยนเป็นไขมันนะแล้วมันไปอยู่ในไหนรู้ไหมไขมันก็ยังอยู่ตามแบบอวัยวะต่างๆใช่ตามอวัยวะต่างๆและก็ชั้นใต้ผิวหนังของเราทำให้คุณอาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นหรือเป็นโรคอื่นๆตามมาก็ได้คราวนี้นะถ้าเราอยากจะสู้บ้างแบบว่ากินโปรตีนเนี่ยอยากกินโปรตีนจากเนื้ออย่างเดียวเนื้อสัตว์เนื้อหมูอย่างเงี้ยหรือไข่อย่างเงี้ยโดยไม่มีกินอาหารเสริมเลยหมอจะไม่คิดว่าเราทำได้ไหมก็ถ้าคุณมีเวลานะครับเนาะและคุณสามารถเตรียมอาหารได้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่คุณสามารถกินได้ตามที่คุณต้องการนะครับคือนอกจากมีเวลาแล้วคุณต้องแบบมีฟันที่ดีด้วยนะในการเคี้ยวใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรแบบว่าส่วนมากที่มีปัญหาจริงคือเรื่องฟันด้วยเนาะของผู้สูงวัยก็เลยทำให้กินไม่ได้แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่ฟันมันมีปัญหาที่ว่าปัจจุบันนี้สภาพแวดล้อมไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศคุณภาพดินเนาะโดยเฉพาะดินเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะมากมันก็มีงานวิจัยจากหลายประเทศเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้การปลูกพืชเวลาเรากินพวกผลไม้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาจากต้นไม้มาจากดินใช่ไหมทำไมเราได้สารอาหารไม่เหมือนเดิมเขาก็เพราะว่าคุณภาพของดินเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากเขามีการทำวิจัยตั้งแต่ปี1950ถึงปัจจุบันแล้วเขาก็บอกเลยว่าแร่ธาตุปัจจุบันเนี่ยหายไปจากดินเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกฟอสฟอรัสสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยที่เราควรจะได้ใช่ไหมว่ากินจากผลไม้มันหายไปทำให้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรากินกล้วยกินแอปเปิลเนี่ยแทนที่คุณจะได้แร่ธาตุที่เราอยากจะได้หายไปเลยมีแต่แป้งกับไฟเบอร์อะไรเงี้ยคราวนี้ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณจะได้แร่ธาตุที่ครบหรอถูกไหมเพราะว่าเราก็บอกว่าคนไทยเชื่อเสมอว่าการกินผลไม้มันดีผลไม้ดีจริงแต่ว่าคุณต้องเลือกกินไม่ใช่ว่าบอกว่ากินแต่ผลไม้ที่หวานแล้วก็หวานเช่นกินทุเรียนกินเงาะกินมังคุดในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็เยอะเกินไปแล้วคุณอาจจะได้แต่น้ำตาลแล้วก็ไม่ได้สารอาหารด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งว่าทำไมว่าถ้าเรากินจากดินธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่พอคุณต้องดูด้วยว่าดินที่เขาปลูกเนี่ยมันมีคุณภาพจริงไหมแล้วปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่ได้บอกว่ามีความรู้ขนาดว่าผลไม้ชิ้นเนี้ยตอนนี้มีแค่บอกว่าออร์แกนิกหรือไม่ออร์แกนิกใช่ไหมแต่ไม่สามารถว่าผลไม้อันนี้คือแร่ธาตุครบอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมไม่เคยใช่ไหมฉันก็นี่อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่าเราอาจจะได้แร่ธาตุไม่พอนะเพราะว่าดินมันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนเนาะอันที่2คุณภาพน้ำปัจจุบันเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้แบบว่าสะอาดเหมือนเดิมมันมีแบบว่าสิ่งเขาเรียกว่า1สิ่งสกปรกก็เยอะ2มันคอนทามิเนตคือว่ามีใส่ของเสียจากโรงงานอะไรเข้าไปเยอะมากใช่โดยเฉพาะอาหารทะเลถ้าคุณกินอาหารทะเลอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยากไประยองนู่นนี่นั่นถูกไหมแล้วคุณไปกินหอยอย่างเงี้ยหอยแล้วก็อาจจะต้องเริ่มกังวลว่าโรงงานก็เยอะนู่นนี่นั่นก็เยอะถ้าฉันกินอาหารทะเลไปเนี่ยมันจะแบบว่าปลอดภัยจริงไหมฉะนั้นถ้าคุณกินอย่างเงี้ยสะสมไประยะเวลานานแล้วเผอิญว่าคุณอาจจะไม่สบายหรือการดีท็อกซ์ของเสียคุณไม่ดีมากพอเนี่ยก็ทำให้มีสารพิษโลหะหนักเนี่ยสะสมในร่างกายได้เนาะเขาก็แบบว่ามีการศึกษาในเมืองไทยเหมือนกันก็เพราะว่าตามที่ของอ่าวไทยตอนบนมันก็จะมีพวกสารโลหะหนักสะสมแต่เขาบอกว่ายังกินแล้วปลอดภัยนะในปัจจุบันนี้แต่ถ้าเทียบกับว่าแถวสุราษฎร์ลงไปอย่างเงี้ยสารพิษโลหะหนักเหล่านี้ก็จะน้อยกว่าค่อนข้างชัดเจนฉะนั้นถ้าเรากินปัจจุบันก็ต้องคิดกันว่าอาหารที่ฉันกินเนี่ยน้ำที่เขาใช้ในการเกษตรมันโอเคหรือเปล่าก็ยิ่งแบบโอ้โหคิดหนักไปเลยถูกปะนอกจากนั้นยังไม่พอยังก็ต้องดูก่อนว่าแล้วอาหารที่เรากินปัจจุบันนี้เขาเลี้ยงยังไง
ใช้แอนติไบโอติกไหมฟาร์มปิดฟาร์มเปิดหรือเปล่าอีกคุณภาพมันจะได้ไหมฉะนั้นแบบถ้าคิดทั้งหมดนี้โอ้โหว่าปวดหัวมากแต่ก็ยังจำเป็นจะต้องกินอยู่ดีนะเพราะว่าถ้าคุณไม่กินอย่างเงี้ยแล้วคุณกินแต่อาหารเสริมคุณก็จะไม่ได้สารอาหารหลักถูกปะแล้วก็มันจะไม่ได้สารอาหารอื่นเล็กๆแต่ถ้ากินอย่างเดียวเนี่ยถามว่าถ้าคุณอายุยังน้อยแล้วไม่ได้มีเขาเรียกว่าปัญหาสุขภาพอาจจะได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอายุเยอะมากแล้วบอกแล้วฟันคุณมีปัญหาหรือคุณมีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างซึ่งเช่นกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยอาจจะสามารถมีระบบการย่อยไม่ค่อยโอเคหรือการดูดซึมไม่ค่อยได้อาหารเสริมอาจจะจำเป็นฉะนั้นคุณก็ต้องดูด้วยว่าอาหารที่คุณเลือกแต่ละอย่างมันคุณภาพโอเคไหมสารอาหารมันถึงไหมอย่างเมื่อกี้ที่หมอเจมี่บอกว่าการที่เราจะเลือกกินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยถูกปะแต่ละเนื้อสัตว์ยังมีคอนเทนต์หรือว่าสารอาหารไม่เท่ากันเลยฉะนั้นถ้าอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยมีว่าคุณเนี่ยกินไก่ได้นะแต่กินหมูอาจจะไม่ค่อยโอเคถ้าคุณกินไก่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้สารอาหารครบไงถูกปะหรือว่าบางคนก็อาจจะเชื่อว่าไม่อยากกินเนื้อวัวพอไม่กินเนื้อวัวอย่างเงี้ยก็จะแบบว่ามีคนขาดธาตุเหล็กได้เยอะมากหรือขาดวิตามิน B12 ได้เยอะมากฉะนั้นบางทีการที่คุณกินอาหารอย่างเดียวแล้วมีความเชื่ออะไรบางอย่างด้วยมันก็จะได้สารอาหารไม่ค่อยครบก็เลยอาจจำเป็นที่ต้องใช้อาหารเสริมเช่นเดียวกันคือคราวนี้ตั้งแต่พูดมาก็คือเรื่องของโปรตีนเนาะเรื่องของเนื้อสัตว์ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าอาหารที่คุณกินอยู่เนี่ยมันคือจะไปหาว่ามันมาจากไหนก็คงยากเนาะแต่ว่าก็เอาที่มันปลอดภัยที่สุดแล้วกันแล้วก็เป็นธรรมชาติมากที่สุดคราวนี้เราพูดมาเรื่องของโปรตีนไปแล้วขอไปเจาะลึกอีก2ตัวอาหารหลักแล้วกันอาหารหลักที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงและไม่อยากกินก็คือไขมันกับคาร์โบไฮเดรตเพราะว่ากินแล้วกลัวอ้วนแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง2อย่างเนี่ยมันสำคัญต่อร่างกายเรามากนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหมอเอมมี่เคยได้ยินไหมกินนม 0% แล้วยิ่งอ้วนงงไหมไม่งงนะจริงๆมันแบบว่าค่อนข้างเคลียร์มากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราดูสัดส่วนของนมครึ่งนึงของนมคือเป็นน้ำตาลถูกไหมแล้วก็ครึ่งนึงของนมเป็นไขมันฉะนั้นถ้าคุณเอาไขมันออกจนหมดเหลือ 0% แปลว่านมเหลือแต่อะไรเหลือแต่น้ำตาลถูกปะคะฉะนั้นถ้าคุณเหลือแต่น้ำตาลประเด็นคือคุณกินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลในเลือดมันสูงปุ๊บแล้วมันก็ลงค่อนข้างเร็วฉะนั้นพอมันลงเร็วคุณก็อยากจะกินอะไรอีกแปลว่าคุณก็จะกินมากกว่าเดิมไงแต่ถ้าคุณกินนมที่บอกว่าเป็นปกติถูกไหมคุณมีไขมันครึ่งนึงแล้วถ้าคุณมีแบบว่าน้ำตาลครึ่งนึงการที่คุณกินไขมันเข้าไปจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มได้นานกว่าฉะนั้นคุณก็จะไม่กินของจุกจิกแล้วก็ไม่กินอะไรมากกว่าเดิมฉะนั้นก็แปลว่าถ้าคุณกินแต่ว่าอันที่มีแต่น้ำตาลอย่างเดียวก็น่าจะอ้วนกว่าซึ่งเป็นอะไรความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเลือกดีๆเนาะเรื่องของนมที่อยากจะมากินถูกไหมครับแต่คราวนี้เรามาเจาะเรื่องของไขมันดีกว่าไขมันเนี่ยมีความจำเป็นต่อร่างกายเรามากเนาะคืออย่างแรกเลยเรื่องของระบบสมองของเรานะครับเนาะใช้ไขมันเป็นอาหารถูกไหมครับแล้วเราใช้การไต่ตรองการคิดต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งความจำของเราเนี่ยเราใช้ไขมันเป็นอาหารเป็นหลักเลยนะครับเนาะแล้วตัวไขมันเองก็เขาเรียกว่าเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทต่างๆของเรานะครับเนาะอันที่3เนี่ยวิตามินบางวิตามินดูดซึมด้วยไขมันวิตามินอะไรบ้างครับ A D E K เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกินไขมันเนาะเราถึงจะดูดซึม4ตัวนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ไขมันเนี่ยเราเคยพูดมาก่อนแล้วโฮอร์โมนสร้างมาจากไขมันนะครับเนาะถ้าคุณขาดเรื่องไขมันในร่างกายไปหรือไม่ยอมกินเลยเนี่ยอาจจะทำให้ฮอร์โมนของคุณไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเพศของคุณลดลงได้คราวนี้ไขมันก็ผมว่าหลายๆคนคงรู้จักว่ามันมีดีและเลวถูกไหมครับเนาะไขมันเลวพูดง่ายๆก็คืออย่างเช่นพวกไขมันทรานส์นะครับเนาะที่เราพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเรื่องของความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและหัวใจถูกไหมครับเนาะอย่างเช่นพวกเนยขาวเนยเทียมต่างๆอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงอยู่แล้วไม่ควรรับประทานนะครับแต่คราวนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เราควรรับประทานก็คือไขมันดีนั่นเองนะครับไขมันดีเนี่ยก็ยกตัวอย่างเลยง่ายๆก็คืออย่างเช่นพวกโอเมก้า3นะครับเนาะที่สามารถเจอในพวกไหนครับพวกปลานะคะโดยเฉพาะปลาทะเลเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ปลาถ้าปลาของบ้านเราเนี่ยก็จะมีพวกปลาทูที่สามารถเอามาได้ก็อย่างเช่นให้กินพวกปลาพวกนี้นะครับจะมีโอเมก้า3นะครับเนาะอีกพวกหนึ่งก็จะเป็นพวกน้ำมันต่างๆที่ดีต่อสุขภาพเช่นน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันอะโวคาโดนะครับเนาะหรือว่าพวกแฟลกซีดพวกนี้ก็จะมีไขมันดีเหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไขมันดีไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาไปทอดให้มันเกรียมไหมพวกไขมันดีเนี่ยเอาไปปรุงอาหารก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องเป็นอุณหภูมิที่ไม่ได้สูงมากนะครับอาจจะต่ำหรือปานกลางเช่นการนึ่งการผัดผักอย่างเงี้ยยังโอเคแต่ถ้าแบบทอดเกรียมไหมเนี่ยสารไขมันจากที่ดีมันก็จะเปลี่ยนเป็นไม่ดีไงเปลี่ยนเป็นไม่ดีเพราะว่ามันสารในนั้นมันจะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าสารแอลดีไฮด์นะครับเนาะแล้วสารแอลดีไฮด์เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำอาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเนาะคราวนี้
ไขมันเนี่ยที่เขาแนะนำละกันนะครับเนาะว่าควรรับประทานเท่าไหร่เนี่ยในผู้ชายเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าเราไม่ควรรับประทานไขมันอิ่มตัวเนี่ยเกิน30กรัมต่อวันหรือ6ช้อนชานะครับเนาะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ควรรับประทานเกิน40กรัมหรือประมาณ4ช้อนชาต่อวันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปดูว่าคุณเนี่ยแต่ละวันน่ะทานไขมันปริมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดำรงชีวิตได้นะครับแต่คราวนี้ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องว่าถ้าเราขาดไขมันน่ะจะมีภาวะอะไรบ้างมันก็มีปัญหาหลายอย่างนะอย่างที่หมอจิมมี่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือโดยเฉพาะไขมันสัตว์เราจะเป็นต้องเป็นใช้เป็นคอเลสเตอรอลถูกไหมฉะนั้นถ้าคุณขาดไขมันแน่นอนคุณก็ไม่มีคอเลสเตอรอลที่จะไปสร้างฮอร์โมนได้มากพอก็อาจจะมีปัญหาต่างๆตามมาได้เช่นผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนก็ได้เป็นต้นอย่างเงี้ยเรื่องแรกคือเรื่องของประจำเดือนเรื่องของฮอร์โมนเพศถูกไหมครับเนาะก็อาจจะมีเรื่องของประจำเดือนไม่มาหรือเปล่าหรือหยุดหายไปนะครับเนาะเรื่องที่2เราบอกไปแล้วเรื่องของสมองนั่นเองเพราะว่าสมองเนี่ยใช้ไขมันเป็นอาหารนะครับเพราะภาวะไม่ว่าจะเป็นหลงลืมนะครับความจำไม่ค่อยดีต่างๆนะครับอันที่3ขี้หนาวเพราะว่าไขมันก็คือทำให้เราอบอุ่นเนาะทำให้เราแบบมันอุณหภูมิในร่างกายมันเก็บอยู่ข้างในได้นะครับอาจจะเป็นขี้หนาวหรือเปล่านะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของความหิวและความอ่อนเพลียนั่นเองนะครับคุณไม่มีไขมันคุณก็อาจจะหิวบ่อยต้องกินบ่อยนะครับเนาะแล้วก็ในอาหารทั้งหมด3ประเภทแป้งโปรตีนไขมันให้พลังงานเยอะที่สุดถูกไหมครับ1กรัมก็จะให้ประมาณ9แคลอรี่นั่นเองเพราะฉะนั้นยิ่งคุณไขมันน้อยในร่างกายพลังงานคุณก็น้อยตามกันไปคราวนี้พูดถึงเรื่องของโปรตีนกับไขมันไปแล้วตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนั่นเองนะครับเนาะแป้งเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรากินบ่อยกินแทบทุกวันในบ้านเราเนาะโดยเฉพาะกินทุกวันไม่ใช่แทบทุกวันกินทุกวันเลยบางคนอาจจะกินทุกมื้อก็ได้นะครับก็คือข้าวอย่างเป็นต้นนะครับเนาะก็แป้งเนี่ยเวลาพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันย่อยเร็วและง่ายซึ่งมันเปลี่ยนตัวเองเป็นน้ำตาลถูกไหมครับแล้วหลักๆก็คือเราเอาไปใช้ในการสร้างพลังงานนั่นเองนะครับเนาะแต่คราวนี้บางคนอาจจะคิดว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเยอะๆทำให้เราอ้วนจริงหรือเปล่ามันขึ้นกับปริมาณนะครับกับระบบการเผาผลาญของคุณในร่างกายของคุณว่าคุณใช้มันมากน้อยเท่าไหร่นะครับเนาะเบสิกง่ายๆก่อนเลยเวลาที่คุณกินข้าวแป้งมันเข้าไปในร่างกายของคุณถูกไหมครับคุณย่อยมันกลายเป็นน้ำตาลนะครับเนาะน้ำตาลเนี่ยก็อาจจะไปใช้เป็นพลังงานส่วนน้ำตาลที่เกินหรือเยอะจนเกินไปเนี่ยก็จะกักเก็บเอาง่ายๆ2ที่นะครับที่แรกก็คืออยู่ในกล้ามเนื้อของเราจะเปลี่ยนกลายเป็นไกลโคเจนนะครับเป็นแหล่งเก็บสำรองเอาไว้ในนั้นในกล้ามเนื้อนะครับแล้วส่วนที่2ก็คือถ้ามันไปที่ตับเปลี่ยนเป็นไขมันนะครับเนาะคราวนี้มันขึ้นกับว่าคุณกินเยอะกินน้อยละในแต่ละวันนะครับกินเยอะเปลี่ยนเป็นไขมันเยอะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนเยอะนะครับเนาะแต่ถ้ากินน้อยมันก็เปลี่ยนน้อยแล้วก็ขึ้นกับระบบการเผาผลาญออกกำลังกายหรือเปล่าถ้าคุณออกแน่นอนคุณได้ใช้ทั้ง2ทางไหนทางหนึ่งนี่แหละนะครับเนาะก็ขึ้นกับว่าปริมาณอาหารแล้วก็การออกกำลังกายของคุณแต่คราวนี้แล้วไม่กินเลยได้ไหมหมอเอมี่ว่าไม่กินเลยมันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะแป้งมีความจำเป็นต่อร่างกายที่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณไม่กินแป้งเลยร่างกายคุณต้อง break down ไขมันหรือว่าโปรตีนที่คุณกินเป็นแป้งอีกทีอยู่ดีเพราะว่าร่างกายเราถ้าไม่มีน้ำตาลเนาะมันฟังก์ชันไม่ได้เลยใช่ก็มันจะมีหลายคนอาจจะเคยได้ยินอย่างเช่น ketogenic diet เนาะก็คือแบบกินแต่ไขมันอย่างเดียวเลยจริงๆก็ไขมันกับโปรตีนไขมันกับโปรตีนก็คือในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยอาจจะได้ไม่เป็นถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงเนาะต้องบอกก่อนเนาะไม่ใช่ว่าบางคนเป็นโรคเบาหวานเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปทำนะครับเนาะแต่ถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงก็อาจจะทำในช่วงเวลาสั้นๆก็ได้นะครับแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าการที่คุณกินแต่ไขมันเยอะๆหรือโปรตีนตลอดเวลาและไม่มีแป้งเลยเนี่ยอย่างที่หมอเอมี่บอกก็คือร่างกายจะเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานสิ่งที่เกิดขึ้นในตับก็คือมันจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นคีโตนถูกไหมครับและถ้าคุณมีการสะสมคีโตนอันเนี้ยมากในร่างกายจะทำให้คุณเพลียหงุดหงิดง่ายอาจจะบางคนอาจจะเกิดภาวะอย่างเช่นคลื่นไส้กับอาเจียนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะกินอย่างให้มีสติแล้วก็ให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับเนาะส่วนถ้าหมอเอมี่อยากให้คำแนะนำว่ากินคาร์โบไฮเดรตยังไงไม่ให้อ้วนเนี่ยอย่างเช่นการเลือกแป้งเนี่ยเราควรกินแป้งแบบไหนครับจริงๆก็ต้องบอกว่าการที่เราจะเลือกกินแป้งมันต้องมีทั้งดูทั้ง2แบบก็คือแบบแรกอย่างที่เราคุยกันก็คือต้องดูปริมาณก่อนถูกไหมเพราะปริมาณที่คุณกินกับปริมาณที่คุณออกกำลังเนี่ยมันบาลานซ์กันหรือเปล่า input and output มันบาลานซ์ไหมอย่างที่2ก็ต้องดูได้ว่าคุณภาพของแป้งที่คุณกินเป็นยังไงเช่นระหว่างคุณกินน้ำตาล1ช้อนโต๊ะกับคุณกินข้าวเหมือนกับว่าถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะแป้งที่คุณได้ออกมาในร่างกายก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะฉะนั้นมันก็ดูได้ว่าถ้าคุณกินแป้งที่มีกากใยหรือไฟเบอร์อะไรเงี้ยคุณก็จะได้ปริมาณน้ำตาลที่ลดลงเพราะว่าการดูดซึมมันช้าลงนั่นเองใช่ครับก็คือพูดง่ายๆว่า
ถ้าอยากกินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่ดีต่อร่างกายก็ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีใยอาหารรวมกันอย่างเช่นพวกกินธัญพืชหรือว่าข้าวไม่ขัดสีเป็นต้นนะครับเนาะพวกนี้ก็จะทำให้มีค่าน้ำตาล glycemic index ต่างๆเนี่ยต่ำลงนั่นเองนะครับเนาะเหมือนกับโปรตีนอีกแล้วการกินแป้งมันก็ขึ้นกับกล้ามเนื้อของคุณถูกไหมครับเมื่อกี้บอกมาแล้วถ้ายิ่งคุณมีกล้ามเนื้อเยอะคุณก็สามารถกักเก็บไกลโคเจนได้เยอะถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนเนี่ยยากมากนะครับเนาะเพราะว่าคุณออกกำลังกายเป็นประจำคุณสร้างกล้ามเนื้อเป็นประจำเพราะฉะนั้นคุณก็กักเก็บไกลโคเจนหรือแป้งที่เป็นส่วนเกินในกล้ามเนื้อไว้ได้ไปที่ตับน้อยลงไม่สร้างเป็นไขมันนั่นเองใช่แล้วก็นอกจากนั้นยังทำให้มีภาวะดื้ออินซูลินได้ลดลงด้วยอันนี้เลยจำเป็นว่าถ้าคุณมีกล้ามเนื้อมากพอเนี่ยภาวะการดื้ออินซูลินก็ลดลงเขาเลยบอกว่าถ้าคุณเนี่ยออกกำลังกายโดยมีกล้ามเนื้อเนาะจะช่วยป้องกันการเป็นโรคเบาหวานได้คราวนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าการที่คุณกินอาหารเสริมเนี่ยแล้วคุณจะได้สารอาหารครบเนาะหรือว่าการที่เราเลือกกินอาหารดีๆเช่นว่าโปรตีนไขมันอะไรถึงเนี่ยคุณจะไม่ขาดสารอาหารเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีงานวิจัยพบว่าผู้หญิงในวัยทำงานมักขาดสารอาหารที่เจอบ่อยๆก็คือ4ตัวจะมีพวกแคลเซียมวิตามินดีเนาะไฟเบอร์แล้วก็ธาตุเหล็กฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องดูก่อนว่าถ้าเราขาดสารอาหารเหล่านี้เราก็เลยจะไปต้องเลือกกินคราวนี้หมอจิมมี่คิดว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบขาดสารอาหาร4ตัวนี้คือ1เรื่องของใยอาหารอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักหรือเปล่าเนาะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเข้าห้องน้ำเนาะวิตามินดีไม่ต้องพูดครับคนไทยขาดไม่ใช่เป็นผู้หญิงทุกคนนะครับทุกคนทุกเพศนะครับเนาะก็จะขาดวิตามินดีเพราะเราไม่โดนแสงแดดเลยนะครับเนาะแล้วก็อีก2ตัวอะไรนะแคลเซียมนะครับแคลเซียมก็คือเนี้ยมันมีปัจจัยหลายอันอย่างแรกเลยดื่มกาแฟหรือเปล่าเพราะการดื่มกาแฟเป็นประจำเราชอบกินกาแฟเนาะคนสมัยเนี้ยการดื่มกาแฟในปริมาณที่มากจนเกินไปเนี่ยก็ไปขับล้างแคลเซียมกับวิตามินดีแมกนีเซียมออกจากร่างกายด้วยและตัวสุดท้ายคือธาตุเหล็กคิดว่าที่ผู้หญิงขาดธาตุเหล็กเพราะ1เรื่องของการมีประจำเดือนนะครับเนาะมีการสูญเสียเลือดทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วเรื่องของอาหารการกินด้วยว่าชอบกินเนื้อแดงหรือเปล่าหรือกินอาหารที่มีเรื่องของธาตุเหล็กผสมด้วยหรือเปล่าใช่อันนี้เลยเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมเวลาเราที่จะกินอาหารมันไม่ใช่ว่าดูบอกว่าปัจจัยหลักไงว่าคาร์บอยู่ถึงไหมแบบว่าแฟตคุณถึงไหมอะไรถึงไหมคุณต้องดูสารอาหารเล็กๆด้วยว่าของคุณถึงจริงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เจอคนไข้หลายคนมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่มาเจอเนี่ยอย่างน้อย 50% คือขาดธาตุเหล็กเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกจากที่หมอจิมมี่บอกว่าผู้หญิงมีประจำเดือนนะผู้หญิงไม่ค่อยชอบกินเนื้อแดงผู้หญิงชอบเพราะว่าอะไรคิดว่าเนื้อแดงมันเป็นแบบว่าอาจจะเป็นสัตว์ใหญ่เนื้อแดงอาจจะย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยเนื้อแดงอาจจะมีปัญหาก็เลยไม่ค่อยกินก็เลยทำให้มีปัญหาว่าขาดธาตุเหล็กได้ง่ายแล้วก็ขาดวิตามิน B12 ได้เยอะคราวนี้นอกจากที่เราจะพูดว่าขาดพวกนี้ได้แล้วเนี่ยแล้วเราจะรู้ยังไงว่าสัญญาณอะไรเป็นตัวบอกว่ามันขาดถูกปะอันแรกที่เราบอกก็คือตัวธาตุเหล็กเนาะที่เน้นของผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงนะเจอบ่อยมากคืออะไรผมร่วงค่ะผมร่วงก็เลยบอกว่าถ้าผมร่วงเนี่ยมันหมายถึงอะไรได้บ้างผมร่วงอาจจะหมายถึง1ถ้าเหล็กคุณไม่โอเคไหมถูกไหม2สังกะสีคุณถึงหรือเปล่า3วิตามิน B7 คุณถึงไหมเพราะว่าอะไรสมัยนี้ชอบกินชาบูแล้วกินยังไงต่อมีไข่ดิบใช่ไหมจิ้มไปเนาะก็แล้วจุ่มนิดหน่อยกินเลยการที่คุณกินแบบนี้จะทำให้ขาดวิตามิน B7 ได้ง่ายหรือไบโอตินหมายถึงว่าถ้าเรากินไข่ดิบถูกไหมใช่แล้วก็จุ่มแล้วก็กินเลยอะไรเงี้ยก็จะทำให้มีปัญหาได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันไปบล็อกการดูดซึมเนาะก็เลยจะทำให้ขาดไบโอตินได้ง่ายซึ่งไบโอตินก็เกี่ยวกับผมถ้าคุณแบบมีปัญหาเรื่องผมก็ต้องคิดเลยธาตุเหล็กหรือเปล่าถูกไหมหรือสังกะสีหรือเปล่าหรือไบโอตินหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ต้องดูได้ว่าเรากินอาหารถึงไหมถ้าไม่ถึงอาจจะเป็นจะต้องเสริมไหมอันที่2ก็คือว่าธาตุเหล็กเนี่ยที่เจอได้บ่อยอันนึงก็คือขี้หนาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณก็ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงได้มากพอไงแต่ว่าลักษณะของเม็ดเลือดแดงก็จะมีพิเศษนิดนึงมันอาจจะตัวเล็กนิดนึงอย่างเงี้ยขาดธาตุเหล็กถูกปะคะก็เลยจะทำให้เป็นได้ง่ายแล้วก็อันที่3อย่างที่บอกก็คือว่าคุณก็จะมีพลังงานได้ไม่ค่อยโอเคเพราะว่าพอคุณเลือดน้อยแล้วตัวเย็นก็แล้วพลังงานก็ไม่มาเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่เจอได้บ่อยมากชอบคิดแบบว่าคิดแบบวิตกกังวลคิดเยอะคิดน้อยคิดใจน้อยนู่นนี่นั่นมากธาตุเหล็กก็เกี่ยวนะเพราะมันเกี่ยวกับการสร้างพลังงานต่างๆไงฉะนั้นถ้าคุณขาดธาตุเหล็กก็จะเป็นอาการเหล่านี้ได้คราวนี้อันที่คู่มากับว่าตัววิตามินธาตุเหล็กเลยเนาะก็คือจะเป็นวิตามิน B12 เข้ามากับเนื้อแดงเหมือนกันก็พบเจอได้เยอะว่าผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยขาด B12 ได้ง่ายแต่ผู้หญิงอาจจะเจอได้ง่ายกว่าเพราะว่า
ผู้หญิงสูญเสียประจำเดือนไปเนาะแล้วก็กินเนื้อแดงอย่างที่บอกกินไม่ค่อยถึงก็เลยจะทำให้ซีดได้ง่ายหรือในผู้สูงวัยก็อาจจะรู้สึกว่าเหน็บชาอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างตามไม้ตามมือได้ง่ายฉะนั้นคุณเริ่มเหน็บชาคุณก็ต้องคิดแล้ว B หรือเปล่า B6 หรือเปล่า B12 หรือเปล่าแต่ถ้ามีเหน็บชาด้วยเพลียด้วยเหนื่อยด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องดูเลยฉันขาด B12 ไหมฉันการตรวจเลือดธรรมดาจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าคุณขาดแบบว่าพวกนี้ได้หรือเปล่าอีกอันนึงที่เจอได้ง่ายคือแมกนีเซียมเหมือนที่หมอจิมมี่เคยพูดก่อนหน้านี้เนาะเอพิโซดก่อนหน้านี้ไปว่าการที่เราขาดแมกนีเซียมก็ทำให้อะไรเป็นตะคริวได้ง่ายไงถูกไหมผู้หญิงอาจจะเป็นไมเกรนได้ง่ายปวดท้องประจำเดือนได้ง่ายนอกจากฮอร์โมนก็คือมีแมกนีเซียมแล้วก็อะไรอีกกระดูกไงกระดูกที่ผู้หญิงบางกว่าเพราะบางทีแมกนีเซียมก็ไม่มากพอเลยทำให้มีโรคกระดูกพรุนได้ง่ายแล้วแต่ว่าถ้าคุณแก่มากกว่านี้ไม่ใช่แค่กระดูกพรุนนะคะความดันก็เกี่ยวเพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยจะทำให้เหมือนกับว่าความดันเนี่ยลดลงได้เหมือนกันเนาะก็เลยบอกว่าพวกนี้มันเป็นทรายต่างๆหรือเป็นสัญญาณว่าคุณน่าจะขาดสารอาหารอะไรบางอย่างนะที่ไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเริ่มร่างกายคุณเริ่มฟ้องอะไรออกมาเนี่ยก็แนะนำว่ามันมีวิธีการตรวจเนาะพวกนี้ทุกพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเหล็ก B12 แคลเซียมพวกนี้มันคืออย่าเพิ่งไปเดานะครับเข้าใจว่าในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยมันก็มีเยอะมากเนาะคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณขาดตัวไหนจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปตรวจดูจากทางการตรวจเลือดนี่แหละง่ายๆมากนั่นเองเพราะฉะนั้นมันสามารถดูได้เลยว่าร่างกายคุณเนี่ยขาดตัวไหนและคุณควรไปเสริมตัวไหนใช่แล้วก็คุณจะได้เขาเรียกว่ารักษาให้ถูกวิธีไม่ใช่ว่าแบบว่ากินไปทั้งหมดเลยโดยที่เราไม่รู้เลยว่าตกลงเราเป็นอะไรกันแน่บางคนไม่ชอบกินอาหารเสริมแต่กลับกันบางคนเนี่ย1 วันกินเป็น10 เม็ดเลยแต่ไม่รู้ว่าได้สารอาหารที่ไม่เพียงพอเพราะลืมดูฉลากคราวนี้เนี่ยการที่เราจะมาเลือกซัพพลีเมนต์หรืออาหารเสริมชนิดนึงเนี่ยหมอก็อยากจะแนะนำนะครับมันมีวิธีการดูแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเนาะอันเนี้ยปลอมหมายถึงของปลอมนะครับเนาะที่เราจะเอามาใช้ยกตัวอย่างเรื่องของโอเมก้า3ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของขวดเนี่ยก็หมอขอคำแนะนำก่อนแล้วกันเรื่องของโอเมก้า3นะครับ1การเลือกเรื่องของโอเมก้า3เนี่ยต้องมาจากปลาทะเลลึกถูกไหมครับเนาะอันที่2เนี่ยก็คือต้องไม่มีกลิ่นหืนหรือกลิ่นเหม็นเวลาที่เราเปิดขวดมันออกมานะครับเนาะแล้วขวดภาชนะเนี่ยต้องเป็นแบบทึบไม่มีแสงเข้าเพราะว่าการที่แสงมันเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ฟิชออยล์ของเราเนี่ยมันเสียคุณภาพไปก็ได้นะครับและสิ่งที่สำคัญคือต้องดูฉลากทุกครั้งคราวนี้เรามาดู2ขวดนี้ดีกว่าหมอเอมี่ขวดหนึ่งสีส้มนะครับขวดหนึ่งสีเขียวทั้ง2ขวดเนี่ยมีค่าโอเมก้า3เท่ากันคือ 1,200 มิลลิกรัมนะครับขวดแรกราคาสีเขียว800 บาทขวดที่2ราคา400 บาทหมอเอมี่เอาขวดไหนครับก็ต้องเอาอันที่ถูกป่ะต้อง400สินะครับคนส่วนมากอาจจะคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกไปควรอ่านที่ฉลากนะครับเนาะคราวนี้ค่าที่สำคัญของเรื่องการดูโอเมก้า3หรือ Fish Oil เนี่ยคือต้องมี2ค่าเรียกว่า EPA กับค่า DHA ซึ่ง EPA กับ DHA เนี่ยเป็นตัวสำคัญที่เกี่ยวกับลดการอักเสบในร่างกายและบำรุงสมองนะครับเนาะถ้าตามที่เขาแนะนำ recommendation เนี่ย2ตัวนี้เวลาบวกกันนะครับเนาะควรมากกว่า500มิลลิกรัมต่อเม็ดต่อ1เม็ดนะขอเน้นนะต่อ1เม็ดควรมากกว่า500มิลลิกรัมนะครับถึงเราพูดได้ว่ามันเป็นเรียกว่า fish oil ที่มีคุณภาพนะครับเนาะคราวนี้เรามาดูขวดสีเขียวแล้วกันนะครับขวดสีเขียวเนี่ยมี EPA 500มิลลิกรัมนะครับเนาะส่วน DHA เป็น250มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นถ้าเรารวมกันก็คือ750มิลลิกรัมต่อเม็ดและอีก250เนี่ยก็เป็นไขมันอิ่มตัวนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสีส้มบ้างถูกกว่าแปลว่าต้องดีกว่าเปล่าต้องดีกว่าหรือเปล่ามาดูกันนะครับเนาะก็มีค่าต่อ1เม็ดเนาะมีค่า EPA 260มิลลิกรัมค่า DHA 140มิลลิกรัมรวมกัน400มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ย400มิลลิกรัมเท่านั้นเองแล้วส่วนที่เหลือล่ะ600มิลลิกรัมเป็นไขมันอิ่มตัวสรุปคุณได้ไขมันอิ่มตัวมากกว่า สิ่งที่คุณต้องการอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเลือกเนี่ยอยากให้พลิกดูฉลากนะครับเนาะอย่างน้อยเนี่ยให้มีค่า EPA กับ DHA เนี่ยรวมกันมากกว่า500นั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นจบปุ๊บไม่ใช่หมายความว่าตัวที่ถูกกว่าเนี่ยคุณควรเลือกตัวนั้นนะครับเนาะก็ต้องเลือกว่าอันไหนที่มันมีคุณค่าทาง
โอเมก้า3เนี่ยไม่ดีกว่าเราก็ต้องดูว่าอันไหนที่มีคุณค่าของทางโอเมก้า3มาดีกว่ากันแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่แบบว่าสำคัญมากแล้วก็อยากเป็นทริคให้เนาะของผู้ชมทางบ้านก็คือการซื้อโอเมก้า3หรือฟิชออยล์มาถ้าเราเก็บที่บ้านนะคนเก็บในตู้เย็นหน่อยละกันเพราะว่าอะไรเพราะเมืองไทยเป็นประเทศร้อนเนาะแล้วถ้าคุณเอาน้ำมันเนี่ยอยู่ในความร้อนนานๆมันก็จะเสียคุณภาพของน้ำมันปลาไปถูกไหมคะฉะนั้นถ้าคุณซื้อมาก็คือควรจะแช่ตู้เย็นแล้วฉะนั้นพอคุณแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บเวลาคุณจะกินนะให้เช็คก่อนเสมอว่าตัวโอเมก้า3มันยังใสอยู่ไม่ใช่มันขุ่นเนาะขุ่นก็แปลว่าใช้ไม่ได้แล้วฉะนั้นถ้าคุณกินแบบขุ่นๆเข้าไปแทนที่คุณจะได้โอเมก้า3คุณได้แต่น้ำมันที่เสียนั่นจะมีการอักเสบมากกว่าเดิมเดี๋ยวขอพูดถึงกับวิตามิน B คอมเพล็กซ์บ้างแล้วกันเอาตัวอย่างมาเหมือนกันคราวนี้วิตามิน B เนี่ยในมือเนี่ยก็คือจะมี2ตัวเนาะวิตามิน B รวมทั้ง2อันเลยราคาสีฟ้าเนี่ย 1,000 บาทสีเขียวก็ 1,000 บาทแต่ว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวขออ่านให้ฟังก่อนเนาะถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยวิตามิน B รวมเนี่ยมันจะมีวิตามิน B1 ไทอะมีนมีวิตามิน B6 มีวิตามิน B12 มีวิตามิน E เนาะแล้วก็มีแบบแพนทาโทนิกแอซิดมี1 2 3 4มีวิตามิน B 4ตัวนะคะส่วน B รวมอีกตัวหนึ่งเนาะมันบอกว่าต้องกิน2เม็ดนะอันนี้1เม็ดเนาะกิน2เม็ดเนี่ยจะได้ B1 B2 B3 B6 B9 B12 B7 B5 นะคะแล้วก็มีอินโนซิโทกับพาบาด้วยเนาะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็น B ร่วมรวมเนาะค่ะก็คือร่วมรวมเลยเพราะว่ามันครบทุกอย่างเขาที่ถามว่าเวลาเราจะเลือกซื้อเนี่ยเลือกซื้อยังไงดีเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเนาะแต่อยากจะบำรุงร่างกายทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นขวดที่เป็น B สีฟ้าแบบ B ร่วมรวมเนี่ยที่มันครบทุกอย่างที่ครบทุกอย่างเนี่ยอาจจะเหมาะกว่าเพราะว่าคุณไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรเจาะจงแค่อยากจะบำรุงเฉยๆอันนี้ค่อนข้างเหมาะนะคะแต่ว่าถ้าคุณมีปัญหาเช่นวิตามินแบบว่า B12 เนี่ยขาดค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าขาดพวกแบบว่าวิตามิน B6 ด้วย B1 ด้วยอย่างเงี้ยก็คือควรจะกินเป็นตัวนี้แทนก็คือ B1 B6 และ B12 นั่นเองเนาะฉะนั้นเวลาการกินมันก็เลยจะไม่เหมือนกันฉะนั้นเวลาคุณกินวิตามิน B เนี่ยก็ต้องดูก่อนว่าคำว่ารวมเนี่ยหมายถึงอะไรเนาะแล้วก็ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือใช่ป่ะอาจจะมีแบบว่าคนที่เป็นโรคคุณเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยอาจจะขาดวิตามิน B6 กับ B12 ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะการดูดซึมด้วยอาจจะมีปัญหาฉะนั้นสีเขียวเนี่ยอาจจะเหมาะกว่านะคะหรือว่าคนที่แบบว่าไม่ได้กินเนื้อสัตว์เยอะอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเหมาะกว่าเช่นเดียวกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณรู้แน่นอนว่าคุณขาด B9 นะหรือคุณขาด B12 นะอาจจะกินเป็นเดี่ยวๆเลยก็จะเหมาะกว่าเช่นเดียวกันก็เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีแล้วกันว่า B รวมชนิดไหนที่มันเหมาะสมกับตัวคุณนะครับเนาะแล้วก็ขอยกตัวอย่างอันสุดท้ายแล้วกันก็คือเรื่องของเวย์โปรตีนหรืออาหารเสริมพวกโปรตีนผงนั่นเองนะครับเนาะขออธิบายก่อนเวย์โปรตีนเนี่ยมันคืออะไรเวย์โปรตีนมันเป็นโปรตีนที่สกัดมาจากนมวัวนะครับเนาะแล้วมันมีความเข้มข้นของโปรตีนค่อนข้างสูงแล้วเขาสกัดพวกไขมันกับคาร์โบไฮเดรตออกไปนะครับเนาะแล้วเวย์โปรตีนหลักๆเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น3ประเภทละกันนะครับเนาะ1เรียกว่าเวย์โปรตีนคอนเซนเทรตนะครับเวย์โปรตีนคอนเซนเทรตเป็นเวย์โปรตีนที่ในท้องตลาดเนี่ยหาเจอทุก3อันหาเจอได้หมดแหละนะครับแต่เป็นเวย์โปรตีนที่ถูกที่สุดนะครับเนาะเพราะว่ามีเขาเรียกว่าค่าของโปรตีนมันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเนาะก็ประมาณ 50-80% นะครับเนาะส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแป้งแล้วก็ไขมันนั่นเองเพราะฉะนั้นแบบแรกเวย์โปรตีนแบบคอนเซนเทรตเนาะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักคนที่ผอมมากและต้องการเพิ่มน้ำหนักและเพิ่มโปรตีนในร่างกายนะครับอันที่2คือเวย์โปรตีนไอโซเลตเวย์โปรตีนไอโซเลตก็จะมีค่าโปรตีนถึง 95% และไขมันหรือว่าเรื่องของคาร์โบไฮเดรตอีกแค่ 5% ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือคนที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและตัวสุดท้ายก็คือเวย์โปรตีนไฮโดรไลเซสนะครับเวย์โปรตีนไฮโดรไลเซสนี่คือแบบ 98% เวย์โปรตีนเข้มข้นมากโปรตีนอย่างเดียวเลยและอีก 2% นิดเดียวนี่คือไขมันกับเรื่องของแป้งนะครับเนาะอันนี้ก็มันแพงที่สุดนะครับเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นโมเลกุลที่เล็กแบบดูดซึมได้เลยย่อยได้ง่ายมากก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการดูดซึมและหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการเลือกเวย์โปรตีนมันมีหลากหลายเนาะไม่ใช่ว่าเวย์โปรตีนทุกอันซื้อเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างดีกว่าตัวสีส้มเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า1สกู๊ปเนี่ยให้โปรตีน24กรัมนะครับแล้วกระป๋องเนี้ยมีราคา 2,600 บาทนะครับกับตัวที่2สีฟ้านะครับเนาะ1สกู๊ปให้โปรตีน50กรัมแต่ราคา 1,600 บาทถูกกว่าด้วยโปรตีนมากกว่าด้วยหมอไม่เอาไหนครับถ้าเราดูแบบเผินๆก็ต้องเอาแบบอันที่ถูกกว่าสิอันที่ถูกกว่าถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผิดนะครับผิดนะครับเนาะต้องไปดูเรื่องของฉลากอีกแล้วนะครับเนาะเอาตัวที่ถูกก่อนละกันนะครับตัวที่ถูกกว่านะครับเนาะ1สกู๊ปให้50ส่วนผสมอื่นๆล่ะถ้าเราดูดีก็มาดูเรื่องของแคลอรี่นะครับเนาะแคลอรี่เนี่ยอันนี้เขาเขียนไว้นะครับตามฉลากว่าถ้า2สกู๊ปเนี่ยครับให้แคลอรี่1,260นะครับเนาะก็ค่อนข้างเยอะนะ เยอะมากเลยเยอะมาก เยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็เราไปดูเรื่องของคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งนั่นเองนะครับแป้งเนี่ย252 กรัม เยอะมาก เยอะมากเนาะถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปแล้วก็ไขมันก็ประมาณ6กรัมนะครับเนาะเพราะฉะนั้น total fat 6 กรัมคาร์โบไฮเดรต252 กรัมนะครับโปรตีน50 กรัมถูกต้องแต่มีแป้งและไขมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการแคลอรี่เยอะๆต้องการเพิ่มน้ำหนักนะครับตัวที่2ที่สีส้มนะครับเนาะที่ให้1สกู๊ปเนี่ยให้โปรตีนแค่24 กรัมเองราคาก็แพงกว่าแต่คราวนี้เราก็ต้องมาดูส่วนผสมเนี่ยอันเนี้ยเขาบอกว่าper serving นะครับเนาะอันนี้ก็ total fat 1.5 กรัมนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรต3 กรัมน้อยนะครับอันนี้ก็จะเน้นเรื่องของโปรตีนเป็นหลักเพราะฉะนั้นราคามันก็เลยสูงกว่านะครับเนาะการเลือกเวย์โปรตีนก็เลือกที่มันเหมาะสมกับตัวคุณนะครับแล้วไม่ใช่เรื่องของราคาเหมือนกันนะครับว่าอันนี้มันโปรตีนให้เยอะแล้วถูกกว่าควรเลือกอันนี้ก็ไปดูอ่านฉลากด้วยนะครับว่าไอ้ส่วนผสมอื่นๆที่เขาผสมเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเนาะอันเนี้ยคุณตอนแรกอาจจะเป็นคนลดน้ำหนักก็เลยไปซื้อเวย์โปรตีนอาจจะซื้อผิดอันหรือเปล่าทำให้น้ำหนักไม่ลดเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับเนาะก็ลองดูแล้วกันว่าเวย์โปรตีนแบบไหนที่มันเหมาะสมกับตัวคุณมันมีวิตามินอยู่2ตัวกินพร้อมกันเกิดผลเสียเปลืองเปล่าๆนั่นก็คือวิตามินซีกับ B12 นั่นเองรู้ไหมครับว่าวิตามินซีกับ B12 เนี่ยไม่สามารถกินพร้อมกันได้น่าจะมีเกี่ยวกับว่าบล็อกการดูดซึมอะไรบางอย่างถูกต้องเพราะว่าวิตามิน B กับ B12 ดูดซึมที่คล้ายๆกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการถ้าคุณอยากกินทั้ง2ตัวเนี่ยควรเว้นห่างนะครับเนาะอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเลยทีเดียวเพื่อจะได้คุณภาพของทั้ง2ตัวเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเราอีกอันนึงคือวิตามิน E คนส่วนมากกินวิตามิน E เพราะอะไรครับเพราะว่าอยากได้ผิวที่ดีอยากได้ผิวที่ดีแล้วรู้จักหมอไม่รู้จัก Evening Primrose Oil ไหมรู้จักก็ส่วนมากก็จะมาใช้เรื่องของอาการปวดประจำเดือนนะครับแล้วบางคนก็เอามาเรื่องของผิวพรรณเหมือนกันถ้าคุณกิน2ตัวนี้พร้อมกันน่ะรู้ไหมว่าวิตามิน E อาจจะได้มากจนเกินไปวิตามิน E เป็นวิตามินที่ละลายในไขมันถูกไหมมันกักเก็บอยู่ในร่างกายได้และถ้ามันปริมาณในร่างกายมันสูงเนี่ยมันเป็นผลเสียต่อเรื่องของหลอดเลือดและหัวใจวิตามิน E ก็สูงอยู่แล้วEvening Primrose Oil รู้ไหมว่ามันมีวิตามิน E อยู่ด้วยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยดูก่อนดูฉลาดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าคุณกิน2ตัวพร้อมกันสรุปคุณได้ E สูงจนเกินไปแล้วถ้าคุณกินทุกวันเนี่ยมันอาจจะสะสมแล้วก็เป็นผลเสียต่อร่างกายได้ใช่เพราะว่าอันนี้เห็นด้วยเลยว่าการที่คุณจะกินวิตามินอะไรสักอย่างเนี่ยจริงๆควรจะปรึกษาก่อนหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าบางอย่างกินรวมกันได้ดีเนาะแล้วก็บางอย่างกินรวมกันก็คือได้ผลเสียมากกว่าคราวนี้ก็อยากพูดเพิ่มเติมว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องซัพพลีเมนต์ไปนะหรืออาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องของธาตุเหล็กกับวิตามินซีแล้วมีคนมาคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะมากเลยคราวนี้ก็เลยบอกก่อนว่าวิตามินซีกับธาตุเหล็กจริงๆแล้วสามารถกินรวมกันได้จากการวิจัยเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณกินวิตามินซีเนี่ยประมาณ50เนาะถึง100มิลลิกรัมเนี่ยจะทำให้การดูดซึมของธาตุเหล็กดีขึ้นประมาณ 4-5 เท่าแต่มันต้องแค่50มิลลิกรัมถึง100มิลลิกรัมไงฉะนั้นโดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็คือถ้าเป็นธาตุเหล็กเพียวๆอาจจะให้กินคู่กับน้ำส้มเนาะหรือว่าถ้าซื้อปัจจุบันแบบใหม่เนี่ยเขาก็จะมีผสมวิตามินซีมาเล็กๆให้คุณเลยอันเนี้ยเหมาะแต่ที่เราพูดถึงก่อนอันนี้คืออะไรถ้าคุณกินวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม 1 เม็ดกับคุณกินธาตุเหล็กอย่างเงี้ยกินแยกต่างหากเลยกับกินธาตุเหล็ก1 เม็ด 36 มิลลิกรัมแล้วคุณกินคู่กันพร้อมกันเนี่ยอันเนี้ยไม่โอเคเพราะว่าวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดฟรีแรดิคอลได้เนาะของธาตุเหล็กเหมือนกันฉะนั้นถ้าคุณกินพร้อมกันก็อาจจะทำให้เกิดแบบว่าแก่มากกว่าที่คุณจะได้รับการดูดซึมอีกหรือว่าวิตามินซีถึง 1,000 มิลลิกรัมเนี่ยสำหรับคนบางคนก็จะทำให้เสาะท้องได้อยู่แล้วแล้วคุณกินธาตุเหล็กก็เสาะท้องเข้าไปอีกใช่ไหมก็ยิ่งปวดท้องมากกว่าเดิมคราวนี้ก็เลยบอกว่ากิน2ตัวเนี้ยอาจจะไม่เหมาะฉะนั้นก็ต้องดูก่อนว่าการที่จะคุณวิตามินซีการที่จะกินวิตามินซีกับธาตุเหล็กต้องดูที่มิลลิกรัมไงว่ามิลลิกรัมมันเหมาะสมไหมถ้ามันมากเกินไปไม่โอเคแต่ถ้ามันน้อยๆเหมาะสมกับการที่เขาบอกมาอันนี้กินได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญการกินวิตามินหรืออะไรพวกนี้กินกับน้ำเปล่านะครับสำคัญเนาะจริงๆก็มีคนไข้เหมือนกันเนาะที่แบบกินวิตามินพร้อมกาแฟเนาะไม่อยากกินอาหารไงตอนเช้ากินวิตามินฟึบกินกาแฟไปออกกำลังกายอยากทำฟาสติ้งอะไรอย่างเงี้ยคือการที่คุณกินกาแฟคุณยิ่งล้างวิตามินออกจากร่างกายออกเร็วกว่าเดิมเปลืองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็กินกับน้ำเปล่าเป็นอะไรที่ดีที่สุด
ใช่แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็เคยบอกว่ามีเขาเรียกว่างานวิจัยเนาะหรือแม้กระทั่งแบบเปเปอร์ออกมาเยอะแยะมากมายว่าการกินวิตามินเนี่ยก็ต้องดูเวลาด้วยนะว่าเช้ากลางวันเย็นเพราะว่าอะไรเพราะบางทีคนส่วนใหญ่นึกว่ากินเมื่อไหร่ก็ได้ของวันแล้วพอคุณกินเมื่อไหร่ก็ได้ของวันมันก็เลยมีความผิดปกติเช่นคุณกินวิตามิน B รวมเมื่อกี้B รวมที่มีทุกตัวเลยแต่คุณกินก่อนนอนคุณคิดว่าคุณกินแบบนั้นแล้วคุณจะนอนหลับไหมตื่นเลยถูกไหมใช่มันก็เลยไม่เหมาะเนาะหรือว่าถ้าคุณจะกินแบบว่าวิตามินซีอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้บอกว่ากินท้องว่างอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะอาจจะต้องมีอาหารก่อนฉะนั้นเวลาการกินกับการกินพร้อมอาหารหรือไม่พร้อมอาหารก็สำคัญเช่นเดียวกันคราวนี้ของด้านอาหารเสริมก็อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรหรือว่าเฮิร์บบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่สารอาหารเนาะที่เรากินนะในชีวิตประจำวันมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าเป็นสมุนไพรช่วยนู่นนี่นั่นเช่นอะไรเช่นชาเขียวละกันอันแรกก็คือ EGCG เนาะสารสกัดจากชาเขียวคราวนี้ปกติชาเขียวเรารู้อยู่แล้วว่ากินเนี่ย1ลดการอักเสบเนาะทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานดีขึ้นทำให้หลอดเลือดโอเคช่วยลดแบบว่าไขมันความอ้วนได้ด้วยฉันกินมาดูดีหมดเลยแต่ทำไมต้องระวังเพราะว่าชาเขียวถ้าคุณกินมากเกินไปนะก็จะไปทำลายเซลล์ของตับได้มันก็มีงานวิจัยเพราะว่าถ้าคุณกิน EGCG เนี่ยหรือสารสกัดจากชาเขียวเลยถ้าคุณกินในปริมาณที่ประมาณต่อวันนะ400มิลลิกรัมต่อวันโอเคเซฟไม่มีปัญหาเลยช่วยพวกแบบหลอดเลือดได้ลดการอักเสบได้ดีแต่มีบางคนอยากกินมากกว่านั้นไงเพราะว่าอยากลดความอ้วนก็กินแบบโดบเลยวันนึง1,000มิลลิกรัมคราวนี้พอคุณกินมากกว่า800มิลลิกรัมเริ่มทำให้เอนไซม์ของตับสูงขึ้นก็แปลว่าตับเริ่มมีการอักเสบละคราวนี้ก็ไม่โอเคคราวนี้อย่างของ Ask Doctor เนี่ยเราก็เคยพูดกับเรื่องชาเขียวมาแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ตับอักเสบนะมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าคุณได้รับยาบางอย่างการที่คุณกินชาเขียวก็อาจจะทำให้ยาอันนั้นทำงานได้ดีเช่นยาคีโมบางอย่างเนี่ยก็ต้องบอกแพทย์ก่อนเสมอว่าคุณกินซัพพลีเมนต์หรืออาหารเสริมอะไรอยู่เพราะว่าอาจจะทำให้ยาตัวนั้นทำงานได้ประสิทธิภาพลดลงก็เลยว่าชาเขียวก็ไม่โอเคแล้วมีอะไรอีกที่มีปัญหาเช่นถ้าคุณกินโสมคราวนี้คำว่าโสมมันเยอะมากเนาะเอเชียนจิงเซงอินเดียนจิงเซงโคเรียนจิงเซงคราวนี้โสมมันเยอะแต่ก็บอกว่าโสมมันคล้ายๆกัน1อาจจะเสริมสร้างพลังงานให้คุณใช่ไหม2ทำให้คุณมีการไหลเวียนของหลอดเลือดที่ดีขึ้นคราวนี้ปกติแล้วถ้าเรากินโสมเนี่ยมันจะมีปัญหากับยาได้หลายตัวเช่นยากลุ่มพวกวาฟารินเนาะหรือยาพวกกับกลุ่มละลายริ่มเลือดเพราะว่าโสมมันทำให้เลือดเนี่ยเหลวอยู่แล้วคราวนี้คุณกินวาฟารินเข้าไปเหลวเข้าไปอีกคราวนี้ก็อาจจะทำให้การเลือดไหลมันไม่หยุดได้แบบว่ามีปัญหาได้ฉะนั้นการที่คุณจะกินสมุนไพรอะไรสักตัวต้องดูก่อนว่ายาที่คุณกินเนี่ยมีปัญหาไหมนอกจากโสมแล้วมีอะไรอีกมันมีอันง่ายๆมากเลยนะเช่นแปะก๊วยเนี่ยปกติเรากินเพราะว่าอะไรเราคิดว่ามันการเสริมสร้างสมองเนาะสมองเลือดไหลเวียนดีทำให้แบบว่าสมองดีทำให้เหมือนกับว่ามันจะมีบางคนเขาจะได้ยินเสียงในหูอย่างเงี้ยการกินแปะก๊วยก็ช่วยได้เช่นเดียวกันแต่เหมือนกันเลยแปะก๊วยก็ทำให้เลือดเนี่ยเหลวกว่าผิดปกติเหมือนกันฉันถ้าคุณกินยาเนี่ยวาฟารินกินแอสไพรินเนาะหรือยาละลายริ่มเลือดตัวอื่นๆเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาเหล่านี้ได้คราวนี้ก็เลยบอกว่าการที่คุณกินสมุนไพรเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่มันต้องดูผลข้างเคียงก่อนจริงๆเนาะว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างอย่างเอาง่ายๆถ้าแบบว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันบางทีเราก็จะแนะนำให้คนไข้กินสารสกัดชื่อ ASCC อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นสารสกัดจากเห็ดเนาะกลุ่มเห็ดมีค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็รู้ว่ากินอันนี้ดีมากเลยนะตับก็ดีภูมิคุ้มกันก็ดีแต่ผลข้างเคียงก็มีนะคะเช่นบางคนกินเข้าไปแล้วปวดท้องเสาะท้องบางคนกินเข้าไปแล้วเนี่ยบอกว่าผื่นขึ้นตามร่างกายคราวนี้ไม่ใช่แค่ผื่นขึ้นนะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของยาบางอย่างเหมือนกันเพราะว่ายาส่วนใหญ่ต้องผ่านตับเนาะเช่นมันจะมียากลุ่มที่บอกว่า aromatase inhibitor ก็คือบล็อกพวกเอสโตรเจนฉะนั้นถ้าคุณกินยากลุ่มเหล่านี้เข้าไปแล้วก็กินตัว AHCC เนี่ยมันทำให้พวก aromatase inhibitor ไม่ทำงานได้เหมือนกันก็เลยบอกว่าไม่ว่าอาหารเสริมควรจะกินอะไรควรปรึกษาก่อนเสมอไม่งั้นมันอาจจะมีปัญหากับยาที่คุณกินอยู่ได้แล้วถ้าสำหรับคนทั่วๆไปล่ะเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงหมอเอมมี่มีคำแนะนำการกินสมุนไพรตัวไหนชาเขียวตัวแรกแล้วชาเขียวเนี่ยก็คือถ้าคุณกินเป็นแบบว่าซองชาเขียวหรือมัทฉะเงี้ยโอเคไม่ต้องเป็นกินขนาดถึงสารสกัดไงเพราะว่าสารสกัดมันแบบค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยหรือถ้าคุณจะกินขมิ้นถูกไหมคุณก็กินขมิ้นจากในอาหารอย่างเงี้ยหรือว่าขมิ้นที่เป็นชาอันเนี้ยคือว่าโอเคแต่ว่าถ้าคุณอยากกินเป็นแบบว่าทูเมริกแบบว่าที่เป็นเม็ดเลยหรือเคอร์คูมินอย่างเงี้ยก็ต้องดูก่อนว่ายาที่คุณกินอะไรไหมคุณได้รับอะไรหรือเปล่าถึงบอกว่าควรจะกินได้เพราะว่าต้องดูว่ากินเมื่อไหร่
กินแบบไหนหรือว่าคุณมียาอะไรที่ทำให้กินไม่ได้หรือเปล่าก็ควรจะดูนิดนึงโอเคคราวนี้ก็พูดอาหารเสริมมาค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าครั้งนี้จะพูดเรื่องของสมุนไพรนะครับเนาะแล้วก็เคยพูดเรื่องของอาหารเสริมใน2 EP ก่อนนั่นแหละแล้วมีคำถามมากๆนะครับเนาะมาทางช่องของเรานะครับเนาะก็เดี๋ยวจะหยิบคำถามมาถามหมอเอมี่แล้วกันนะครับว่าที่คนถามมามากที่สุดเขาถามเรื่องอะไรนะครับคำถามแรกนะครับผู้หญิงควรกินอะไรเพื่อช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับจริงๆสมุนไพรปวดท้องประจำเดือนมันก็มีเหมือนกันนะคะก็เช่นว่าถ้าสมมติว่าคุณกินพวกเคอร์คูมินอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีงานวิจัยว่าพอช่วยได้หรือว่าคุณกินสารที่มีว่าอินโดทรีคาร์บิโน DIM ดิมอย่างเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าพวกนี้จะช่วยในการบาลานซ์เอสโตรเจนก็คือพูดง่ายๆสารที่เป็น I3C หรือ DIM เนี่ยเป็นสารสกัดที่มาจากพวกดอกกระหล่ำหรือว่าพวกบรอกโคลีพวกตระกูลหัวนะครับแล้วพวกตระกูลหัวพวกนี้มันมีฤทธิ์เขาเรียกว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนซึ่งทำให้ลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ต่อมาคำถามต่อไปนะครับก่อนสอบเนี่ยควรกินอะไรดีทำให้สมองแล่นก็อย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนาะว่าอะไรก็ตามที่ทำให้สมองแล่นดีก็คือ1ต้องมีไขมันที่ดีมากพอถูกไหมคะก็คือไขมันที่ดีมากพอเช่นคุณอาจจะกินเป็นพวกอะโวคาโดก็ได้นะคะเนาะหรือว่ากินปลาอย่างเงี้ยที่มีโอเมก้า3เยอะอย่างเงี้ยก็จะทำให้ความจำคุณโอเคถูกไหมคะแล้วก็อันดับที่2นอกจากโอเมก้า3แล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มพวกวิตามิน B เนาะฉันถ้าคุณกินไข่อย่างเงี้ยค่ะกินเนื้อสัตว์เนี่ยที่มีวิตามิน B มากพอเนี่ยก็จะทำให้สมองลดแล่นเนาะหรือว่าจะกินวิตามิน B คอมเพล็กซ์วิตามิน B รวมเสริมเนี่ยก็จะทำให้สมองลดแล่นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือโปรตีนเนาะโปรตีนก็ต้องถึงเพราะอย่างที่เราบอกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยต้องใช้โปรตีนเป็นตัวสร้างสารสื่อประสาทสมองทั้งหลายอย่างเนี่ยก็เลยบอกว่าโปรตีนก็จำเป็นและอันสุดท้ายที่คนชอบลืมก็คือสังกะสีเพราะสังกะสีก็คือถ้าคุณมีสังกะสีไม่มากพอมันจะทำให้เหมือนกับว่ามีความเบลอๆอย่างเงี้ยจำได้ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันก็เลยบอกว่าสังกะสีก็จำเป็นเหมือนกันชั้นสังกะสีส่วนใหญ่ก็ได้จากพวกถั่วเปลือกแข็งเป็นต้นเนาะหรือว่าอาหารทะเลนะคะพวกหอยต่างๆก็จะมีสังกะสีหรือว่าสังกะสีที่เป็นอาหารเสริมก็ได้แล้วแต่ชั้นกลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดก็ควรจะกินเพื่อทำให้ความจำดีและสมองลดแล่นตอนสอบก็ฉะนั้นก็มันมีหลากหลายประเภทเนาะที่ทำให้สมองเราดีด้วยนะครับเนาะในก่อนที่เราจะไปสอบนะครับเนาะแต่สิ่งสำคัญก็อย่าลืมพักผ่อนเนาะการพักผ่อนนอนสำคัญเนี่ยสำคัญกับสมองเราถึงจะไปสอบได้ดีนะครับเนาะคำถามต่อมาคนถามว่าทำไมกินแอสตาแซนทีนแล้วตัวเหลืองครับคราวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าแอสตาเซนทินเวลาเรากินนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นซอฟต์เจลเนาะหรือว่าจะเป็นผงเหมือนกันแต่ว่าแอสตาเซนทินเนี่ยกินปุ๊บมันไม่เหมือนวิตามิน B นะที่กินแล้วผ่านทางฉี่มันจะมีการสะสมในไขมันได้เหมือนกันฉะนั้นถ้าคุณกินแอสตาเซนทินเยอะๆเหมือนกินฟักทองทุกวันอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะได้สารที่มันมีความเป็นสีแดงออกมาเนาะฉะนั้นมันก็จะสะสมอยู่ใต้ผิวหนังของเราแล้วทำให้เรามีความเป็นขาวอมชมพูถ้าขาวอมชมพูก็ดูดีแต่ถ้ามากกระเดินไปก็ทำให้เหมือนกับว่าตัวส้มเหมือนแซลมอนเนาะก็จะทำให้ดูเหมือนกับดำได้ง่ายนะคะก็เป็นการจากการที่ว่าที่คุณอาจจะกินมากเกินไปเนาะสะสมเป็นระยะเวลายาวนะคะก็ควรจะกินแล้วหยุดบ้างเหมือนกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเรากินวิตามินเหล่านี้บางตัวไม่ได้จำเป็นต้องกินต่อเนื่องเพราะว่าเราต้องกินเพราะว่าความจำเป็นที่ต้องกินมากกว่าโอเคแล้วคำถามสุดท้ายหมอมีอาหารเสริมตัวไหนบ้างที่ห้ามกินตอนเช้าหรือตัวไหนเนี่ยห้ามกินตอนเย็นนะครับอันที่ห้ามกินตอนเช้าก็คืออะไรที่ทำให้เรานอนสบายถูกว่าเช่นถ้าคุณจะกินเมลาโทนินตอนเช้ามันก็ไม่เหมาะไหมคือแบบตื่นมาแล้วจะนอนอีกก่อเพราะว่าเมลาโทนินกินเข้าไปก็คือทำให้เราง่วงไงเพราะเราก็ต้องพักผ่อนถูกไหมคะชั้นเมลาโทนินเนี่ยก็ไม่ควรกินเนาะหรือว่าถ้าคุณอยากจะแบบว่ากินประเภทว่าอะไรวิตามิน B อย่างเงี้ยคุณจะไปกินก่อนนอนวิตามิน B รวมเนาะกินก่อนนอนมันก็ไม่เหมาะเพราะวิตามิน B มันทำให้สมองลดแล่นอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะกินตอนเช้าหรือว่าวิตามิน D ด็อกอย่างเงี้ยปกติแล้วเราได้แสงอาทิตย์ก็ต้องตอนเช้าใช่ไหมฉะนั้นถ้าคุณไปกินตอนเย็นเนี่ยหรือก่อนนอนก็อาจจะทำให้การนอนไม่ดีเพราะมันทำให้ alert เป็นต้นฉะนั้นเวลาเรากินอาหารแบบนี้ค่ะก็ต้องดูด้วยว่าอะไรที่ควรกินตอนเช้าหรืออะไรที่ควรจะกินกลางวันหรืออะไรที่กินก่อนนอนเพื่อจะได้รู้ว่าเราควรจะกินอะไรเวลาไหนหรือบางตัวเนี่ยกินเวลาไหนก็ได้นะเช่นวิตามิน B12 อย่างเงี้ยคุณจะกินเวลาไหนก็ได้เนาะนะคะแต่ว่าอาจจะมีที่หมอจิมมี่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า B12 ไม่ควรกินกับวิตามิน C นะก็ต้องแยกกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าพูดรวมๆอย่างเช่นตัวที่ไม่ควรกินตอนเช้าก็คือทุกตัวที่ทำให้เราง่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมลาโทนินเนาะบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของกาบานะครับ 5-HTP หรือว่าเตียเนตนะครับเนาะพวกนี้ก็คือทำให้เราผ่อนคลายง่วงก็คุณคงไม่อยากไปทำงานนะครับเนาะส่วนตัวที่ห้ามกินก่อนนอนก็เป็นตัวอะไรที่คุณทำให้คุณตื่นตัว alert นะครับเช่นวิตามิน D วิตามิน B บอย Q10 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็อันนี้ไปกินตอนเช้าอย่าไปกินก่อนนอนนะครับบางคนก็มีเหมือนกันนะเคยเจอคนไข้ที่แบบตอนเช้าลืมไงรีบไปทำงานนู่นนี่แต่ว่ายังอยากดูแลสุขภาพกินทุกตัวตอนเย็นให้หมดเลยอย่างน้อยฉันได้ดูแลตัวเองแต่
ไม่ได้นอน ใช่นอนไม่ดี ฉันก็เลยต้องบอกว่ารู้ว่าควรจะกินเวลาไหนและที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่านอกจากรู้แล้วต้องกินเวลาไหนอะไรกินกับอะไรได้เนาะอีกอันนึงเหมือนกันที่สำคัญควรกินพร้อมอาหารหรือไม่พร้อมอาหารเหมือนกันเช่นเราบอกว่า ADEK ก่อนหน้านี้ค่ะมันสะสมในไขมันเนาะดูดซึมได้ในไขมันอย่างเงี้ยคุณก็ควรจะกินพร้อมอาหารหรือหลังอาหารเนาะนะคะไม่ใช่กินท้องว่างเพราะกินท้องว่างก็ทำให้ดูดซึมได้ไม่ดีถูกปะหรือว่าวิตามินบางตัวเช่นวิตามินซีเนี่ยละลายในน้ำฉะนั้นคุณจะกินมีอาหารไม่มีอาหารไม่สำคัญแต่ถ้ามันไม่มีอาหารก็ทำให้เสาะท้องได้ง่ายเป็นต้นก็เลยต้องดูเป็นตัวไปว่าคนกินเมื่อไหร่กินเวลาไหนกินช่วงไหนเงี้ยสำคัญมากแล้วอย่างถ้าสมมุติเรากินอาหารเสริมมาระยะหนึ่งแล้วมันต้องควรหยุดไหมหรือเราสามารถกินอาหารเสริมได้ตลอดเวลาเลยเพราะอย่างเมื่อกี้หมอเอมมี่บอกว่าบางตัวเนาะถ้าเรากินสะสมมากไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายของเราจริงๆแล้วว่าการกินอาหารเสริมมันก็ต้องมีการตรวจเนาะว่าคุณกินถึงแล้วหรือยังมันพอไหมมันมากเกินไปหรือเปล่าหรือมันยังไม่ถึงถ้ามันยังไม่ตรวจแล้วมันยังไม่ถึงอย่างเงี้ยก็ต้องกินต่อเช่นกิน B12 แล้วมันยังไม่ถึงสักทีอาจจะต้องกินต่อหรืออาจจะต้องเปลี่ยนเป็นวิธีการฉีดด้วยซ้ำเพราะว่าลำไส้คุณอาจจะดูดซึมไม่ได้เป็นต้นเนาะหรือว่าถ้ากินวิตามินดีไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันสูงมากค่าเกิน100อย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่เหมาะแล้วคุณก็ต้องหยุดกินวิตามินดีแล้วถูกไหมคะประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยตรวจใหม่ว่ามันลงแล้วหรือยังฉันถ้าจะถามให้มันแบบเป๊ะๆก็คือต้องตรวจก่อนว่ามันพอไหมเนาะหรือว่ามันมากเกินไปไหนแล้วถึงจะหยุดแต่ถ้าเราไม่ได้ตรวจล่ะบางทีก็ต้องมีการหยุดเหมือนกันเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้มันเป็นยังไงที่จริงก็ถ้าเราพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมสำหรับคนที่สุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วกินเพื่อส่งเสริมสุขภาพเนี่ยก็เมื่อกี้ที่หมอเอมี่บอกว่าทุกๆ 2-3 เดือนลองตรวจในเลือดก็ได้ว่ามันถึงในเลเวลหรือว่าในค่าที่เราเพียงพอหรือยังนะครับเนาะแต่อาหารเสริมมันดูคล้ายๆเหมือนอาหารจริงก็ได้นะครับเนาะอันนึงก็คือว่ามันต้องมีเวลาหยุดบ้างนะครับไม่ใช่ว่าคุณกินทุกวันอย่างหมออาจจะแนะนำบอกว่ากินจันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์คุณก็เบรกไว้บ้างเอาไปกินอาหารอย่างอื่นข้างนอกนะครับแล้วกลับมากินจันทร์ถึงศุกร์แต่ยังไงอาจจะแบบทุกๆ 2-3 เดือนพอคุณไปตรวจสุขภาพไปตรวจเลือดแล้วเนี่ยก็ลองเปลี่ยนอาหารเสริมบ้างอาหารเสริมก็เหมือนอาหารจริงครับเราคงไม่กินอาหารซ้ำๆเดิมๆทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ยังเปลี่ยนอาหารของคุณทุกวันเลยอาหารเสริมก็เหมือนกันนะครับก็ควรเปลี่ยนไปบ้างร่างกายมันอาจจะได้รับสารอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปวันนี้เราก็พูดเกี่ยวกับซัพพลีเมนต์เนาะเป็น EP ที่3แล้วนะคะแล้วก็ถ้ามีผู้ชมทางบ้านนะคะอยากแบบถามคำถามเพิ่มเติมเนาะก็สามารถแบบคอมเมนต์ทางที่ข้างล่างได้เลยนะคะเราก็จะอ่านเนาะแล้วก็จะมาตอบคำถามนะคะว่าแต่ละอันเนี้ยหมายถึงอะไรแล้วก็อาจจะแบบไปใช้ได้เหมาะสมตามที่แบบว่าเราต้องการและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์ Subscribe และเป็นกำลังใจให้หมอทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ